จะเป็นเช่นนี้
รเลงเช่นนั้นพบแล้วต้องถูกเปิดเผยคิดไม่ถึงว่าท่านแก้ตัวให้ข้าเจ้าไม่สนใจคนอื่นจะมองเจ้าเช่นไรเหรอจะสนทำไมเรื่องหนึ่งเรื่องในบ้านมีคนทำได้คนเดียวก็พอแล้วดีจริงๆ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 ถ้าเห็นท่าทาง